ฟินสลบพี่ยาย่าเจอสายฟ้าพายุขโมยจุ๊บแก้มถึงกับหลงแล้วหลงอีกถือเป็นโมเมนต์น่ารักที่แฟนๆต้องยิ้มตามเมื่อสาวยาย่าอุรัสยาอัพภาพสุดน่าเอ็นดูคู่กับน้องสายฟ้าพายุลูกชายสุดรักสุดห่วงของแม่ชมพู่อารยาแถมยังมีช็อตสุดฟินเมื่อพี่สายฟ้าและพายุผัดกันจูจุ๊บแก้มของพี่ย่ากันคนละทีทำเอาเจ้าของแก้มถึงกับตกหลุมรักจนบรรยายความรู้สึกผ่านแคปชั่นว่ากรี๊ดน้องๆน่ารักอ่อนโยนสุภาพหลงรักแล้วหลงรักอีกด้านเพื่อนๆในวงการรวมทั้งแฟนๆเห็นช็อตน่ารักของทั้ง3คนก็เข้ามาคอมเมนต์และส่งหัวใจให้รัวๆกันเลยทีเดียว